รนิสาด้วยดีว่าที่เขาว่าพี่เสือจะบวชทั้งสองก็ดีใจเพราะเดิมทั้งสองนั้นคือตำแหน่งสะใภ้ในบ้านดีใจจริงๆเลยพี่สิงห์อ้าวเจสอนได้ด้วยเหรอสวัสดีจ้าแล้วลุงนั้นไม่ว่าอะไรเลยไงเนี่ยฉันแอบมานะจ๊ะพี่นิสานิสากดพี่เราใช่ไหมเนี่ยนิสานี่พี่สิงห์ นะจะมาหวานอะไรล่ะพ่อนาคอยู่ไหนจ๊ะพ่อนาคกำลังเตรียมตัวอยู่นั่งตามสบายเลยตามสบายเลยนิสาไปนั่งก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวพี่เชิญแขกก่อนนะพ่อจ๋าแม่จ๋าสิ่งใดที่พี่เสือเคยทำอะไรไว้ก็อภัยให้พี่เสือนะพี่ชายของสิงห์เขาจะบวชแล้วมีกับข้าวกับปลามากมายกินกันให้ตามสบายเลยนะแม่นะแม่เสร็จหรือยังเล่าเป็นไงบ้างแหมหน้าแป้นเลยนะแม่เนี่ยดีใจฉันก็ดีใจก็ดีใจกันทั้งนั้นแหละถามแม่ข้างล่างเขาดูสิลูกบวชทั้งทีเนี่ยมันมีความสุขเหลือเกินได้บวชพระองค์หนึ่งมันถือว่าเป็นบุญวาสนาลูกจะชั่วจะเลวถ้าถึงเวลาได้บวชเรียนให้พ่อแม่แค่นี้ก็สุขใจที่สุดแล้วแม่แต่แขกมากันเยอะเลยนะวันเนี้ยอ้าวแม่ยิ้มจะไม่เต็มหน้านะบวชให้แม่ก่อนได้ไหมเล่าบวชให้แม่ก่อนเดี๋ยวนะต้องบวชก่อนเบียร์สิแม้แต่เมื่อกี้เหมือนจะเบียดก่อนบวชนะน่ะจ๋าเรียบร้อยแล้วตอนนี้เรียบร้อยหมดแล้วแขกมากันเยอะแล้วด้วยหมอขวัญนะลุงเสือกอะอะไรนะให้ลุงเสือกจัดการบอกลุงเสือกไว้ตัดประเพณีของเขาใครไม่พึ่งลุงเสือกได้ยังไงทำไมเขาปากต้องมีหมอฉันไว้บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงแล้วลุงจัดการเรื่องนี้ไว้ใจไม่ได้เลยตายจริงนะแล้วงานก็จะเลิกแล้วด้วยหัวเขาว่าเพื่อตัดปัญหาบวชเสียที่ดีกว่าคนเห็นหน้าจนเซ็งชื่อกองมานานขอท่านนักเอกเมื่อก่อนก็เป็นคนเก่งจ้านักร้องมาด้วยเล่นดูโถเยียนยาไปขอคนร้ายจึงได้มองเพื่อนเขาชวนขึ้นร้องเราก็ต้องทำตามต้องเสื่อมศักดิ์ศรีก็เล็กดีงามแต่น้องไม่เคยมองข้ามทุกยามฟังข่าวเราเรื่องวัยรุ่นเอาคนระบุญมาฝากบวชวันนี้ดีมากบวชแล้วท่องหนังสือบวชเพื่ออวดโชว์ว่าที่โกลาเมื่อก่อนก็เป็นคนซื่อเขาคือผู้ชายที่ดีบวชแล้ววันนี้เป็นที่แน่นอนนาที่โกลาก่อนต้องลาพักผ่อนกันทีว่าศึกเมื่อไรก็คงได้แม่ดีเพื่อนพ้องน้องและพี่ความดีมาบวชรวมบุญจัดเชิญแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมาถึงนะครับนั่งโต๊ะจีนเลยนะครับเราจัดไปแล้วเชิญครับผู้ใหญ่เอาผู้ใหญ่มาทางนี้แล้วร้านจอดรถดูด้วยมีรถจอดนี่ด้วยแล้วพอดูด้วยเชิญให้กำนันครับเข้าข้างในเลยกำนันโอ้วัยรุ่น
ศษตังค์สัก500ล่ะครับ โอ้โหพอไม่พกตังค์มาเลยนี่ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะไอ้เนี่ยเด็กตกใจลูกโอ้ยกินไม่ขี้เลยวะเนี่ยใหญ่ขนาดนี้นั่งเป็นซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์เลยขอบคุณครับขอบคุณนะครับแม่ขอบคุณมากๆครับขอให้ร่ำให้รวยเอามาเผื่อแม่ด้วยลูกอะไรนะเอามาเผื่อแม่ด้วยร้อนเงินเหรอแม่ขอบคุณมากนะจ๊ะโอ้คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย87จริงปะเนี่ย87แล้วยังเดินเหินแข็งแรงเลยนุ่นพ่ออีนัตตี้53นั่งเล่นขี้แล้วแม่87ยังแข็งแรงอยู่เลยดีแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะแม่นะดูไกลๆนึกว่าเด็กฟันน้ำนมขึ้นเลยฝรั่งนะคุยกับเขาสิฝรั่งเฮียคนแก่หัวเขาขาวป้าแดดทั้งลูกกูขึ้นมาลูกสวัสดีครับอ้าวลุงเสือกมาไงอะมึงอะโอ้โหเรียกลุงเสือกจำกูได้ไอ้จ้าผมไม่ใช่ลุงเสือกครับใครอะผมเป็นลูกหมอฝันครับเอาหมอทำขวัญนะเนี่ยหมอทำฝันครับเอาเงินมาฝากแม่ไว้ลูกอะไรนะครับเงินมาฝากแม่ไว้ไม่กล้าฝากกลัวหายครับมาขยับมานี่ตัวเหลือไม่ครบด้วยครับแม่ชอบอมครับเอาข้าวโพดมาฝากแม่แม่กินข้าวโพดไปก่อนนะครับอ๋อเดี๋ยวอะไรลูกที่ไหนเนี่ยที่นี่เรามาที่ไหนกันน่ะบันงานก็รับงานไว้ลูกโอ้โหหนูจะไปเล่นเนี่ยหนูจะไปเดินโลตัสอ่ะเดี๋ยวเลิกงานแล้วเดี๋ยวเลิกงานไปลูกเอาหมาออกสิสงสัยเจ้าของข้างไฟชื่ออีทเรียกเจ้าของจังเนี่ยโอ้มึงชอบให้กูคิดตลอดเลยจ้ะก็คิดนะทิศผายที่หัวยังขยันคิดเลยเอาเดี๋ยวเริ่มพิธีเนาะเริ่มพิธีครับเดี๋ยวช้าเอาเริ่มพิธีครับพ่อหมอพานจะตายใครครับอันนี้คือภรรยาในอนาคตอ๋อเมียเหรอครับใช่ว่าเมียก็เมียเพราะหน้าครับผมได้กันนะครับยังไม่ได้เหรออังนี่เฉยอุ้ยทำไมไม่ได้กันก่อนบวชล่ะครับเดี๋ยวถ้าบวชไปอั้นจะไปทำในพระเหลืองบาปนะครับไม่ทำในพระเหลืองไม่เกลียดลูกเอาบุญให้แม่นี่แม่ฉันโอ้ยแม่ยังสาวอยู่เลยครับอ้าวสวยอยู่นะแม่มีผัวไหมครับผัวพ่อตายไปแล้วพ่อตายไปแล้วไม่คิดจะมีพ่อใหม่เหรอครับเขาก็คิดนะแต่คงไม่ใช่มึงหรอกถามแม่ก่อนครับอย่าตัดสินใจแทนแม่เพราะว่าแม่ไม่ชอบคนฟันเหมือนเล็บตีนหมาแบบนี้ฟันอย่างนี้แม่อาจจะมีความสุขเพลิดเพลินเจริญใจก็ได้นะครับลองดูก่อนน้องชายไหนครับหนูน้องชายโอ้ยนี่น้องชายเหรอโอ้ยหน้าหวานจริงนี่อย่าไปนอนมั่วซั่วนะเดี๋ยวหมาเลียหน้านะเนี่ยทำไมอ่ะหน้าหวานไงนั่นแฟนน้องชายข้างหลังนั่นเหรอโอ้โหร้อนเนาะบวมเชียวไม่บอกว่าเราเนี่ยอากาศร้อนเนื้อตัวเราบวมเชียวไม่บวชพร้อมกันใช่ล่ะไม่กล้าบวชพร้อมกันครับทำไมอ่ะไม่รู้ครับกูไม่ใช่ญาติเขาครับลูกกูไม่เนี่ยพ่อจ๋าหนูเองแม่เองโอ้นี่เป็นพ่อเหรอครับเป็นพ่อเขาพ่อจ้ะแล้วไหนแม่ครับเนี่ยจ้ะอ๋อครับวันนี้ตั้งกำนนเหรอครับตั้งกำนนก่อนจ้ะเอาเลยพี่เอาพ่อครับแล้ววันนี้แม่เขาไม่เข้าซ่องทำงานหรออย่าวันนี้แม่ลาอะไรนะวันนี้แม่ลาลูกแม่ลาปลาเผาเหรอครับแม่ลาโยนไปอย่างนั้นดิไอ้เหี้ยขยันดิ้นหนึ่งเลยวันเนี่ยร้อนนะพ่อหนูอยากนั่งห้องเอมันงานวัดกันลูกทำไมไม่จะพาหาเอมาให้หนูแล้วไอ้จิ๊บเฮ้ยจะไม่มาอยู่แล้วนะมึงเนี่ยกูร้อนเนี่ยมึงดูลูกที่นั่นเดี๋ยวเสร็จแม่พาไปบิ๊กซีมันหลับใครไม่อยู่เลยที่ผายวันนี้กูอยากเล่นรถตักอ่ะอยากเล่นรถเป็นโค นี่เขาบอกว่าทำไมเอาลูกมาแล้วมันมาปวดในงานเนี่ยว่าเรา
รียมมา เดี๋ยวจ่ายเงินไม่ครบนะมาทำอะไรมันมีงานเนี่ย ใจเย็นใจเย็น จัดการที่เนี่ย มึงอยากเล่นลูกเป็นโค เอาให้ ไม่ ลูก ถามมาก็ที่ให้เตรียมมาล่ะมึงไม่ได้เตรียมต้องเตรียมเครื่องทำฝันเนี่ย โอ้โห ไปเอามา เอาอะไรลูก อยากเล่นรถแมคโครตายพ่อหนูอยากเล่นรถแมคโคร เอามาทำไมเนี่ยพ่อหมอผมถามว่ามาทำไมเนี่ยลูกก็อยู่บ้านที่ออกมาทำงาน อ๋อเออมาแล้วลูกเย็นนะวันนี้แมคโครรถตักรถตัก เนี่ยครับ เล่นไปเลยลูก รถตักอ่ะ ใช่ ทำไมรถตักหน้าเหมือนแม่เลยอะอุ้ยแม่ไปทำหน้าที่ไหนมาหน้าเหมือนส้นตีนเลย นี่รองเท้ากับหน้าแม่ไหนยาวกันครับเนี่ย อย่าไปอำแม่เขามากลูกทำไมอ่ะฮะทำไมก็สงสารไงต้องทำไมด้วยเหรอสงสารอำเนี่ยเล่นไปลูกเล่นไปแม่คำพันยอมมาขึ้นกลางดุงทูกบูชารองพ่อชายลูกจะไหวคุณพระไม่ได้พระเสียมไรไหวจ้าบอกแม่พ่อรถน้ำมันหมดเนี่ยโอ้ยเด็กเหี้ยยังไม่หมดลิ้นนี่ลูกกะหรี่แม่บอกว่าแม่เป็นกะลี ไม่ต้องซ้ำเติมลูกแม่เจ็บระบมไปหมดแล้วว่าอะไร งานนี้ไม่เห็นมีใบสีเลย อ้าวไม่ได้เกียมเหรอ เกียมเอาไม้เสียกูอยากอ่านหัวใครมีใบสีวะ ประเด็นต้องเบิกยกมาโอ้คนหนักจัดการเองเลยเนาะ ก็ไม่มีงานมันก็งานพวกกันแหละเราก็ต้องจัดการเองนะ ใบสีเดี๋ยวเราค่อยเปิดใช่ไหม เดี๋ยวค่อยเปิดตอนทำพิธีอ่าสตาร์ทรถเหรอ ท่องจะตั้งน้ำโม อ๋อตัดจาพานขาวาโตเรียกใครอะลูก เพื่อนบ้านเราไงเนี่ยเดี๋ยวหวินน่ะ ไม่ต้องไปทักกันลักนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามจบละ พ่อแม่งนโมสั้น นะโมพวงลูก โอ้ไม่มีนโมโยกมั้งเลย เดี๋ยวนะโมพวงขานใจจริงเลยที่ผายเสียพี่เล็กสีอ่ะพี่ไม่ได้เรียกพี่สีหรือว่าพี่ไม่ได้เรียกพี่ร้องจ้าเสียพี่ไม่ได้เรียกพี่เล็กสีป้าไม่ได้เรียกพี่จ๋าไม่ได้เรียกสีพี่ไม่จ่ายตอแหลหน่อยสีไม่ได้เรียกอ๋ออะไรลูก ไม่มีอะไรเล่นเลย เหรอหนูไม่มีอะไรเล่นเอางี้นะลูกขอโทษนะคะขอโทษ หนูอยากเล่นน่ะ หนูอยากเล่นหนูอยากเล่นอะไรหนูเล่นไปก่อนนะคะเดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวแม่ขับเล่นของเล่น ไม่พูดเลยนะ จ้าหนูอยากเล่นอะไรหนูเล่นไปก่อนลูกไม่เนี่ยได้ดีให้มันเล่นอะไรมันก็เล่นไปก่อนนะสีวันนี้เป็นวันดีนะพี่สี
คนนี้ แล้วเลือกโอโดเลย โอ้โห แล้วไม่ขัดไม่ขืนเขาด้วยนะมึง มันแก่ดีครับผมชอบ อยู่เฉยๆเลย งานจะเป็นงานพวกมึงนี่อยากให้มัน กลับบ้านไปเลยกลับบ้านไปเลยไม่ต้องทำแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นตีกันให้ไฟละแปรตีกันให้แสงสีข้างมาบางน้อยบ้างก็ช่วยกันตีให้ลั่นกองขึ้นสามทีใครเสียงดีๆช่วยโหไม่ต้องรับเดี๋ยวหมอเอง ครับเดี๋ยวหนูโหให้ก็ได้ ได้จะลุกโอ้โหโลกต่ำไป อะไรนะครับ ดูเป็นเบาหวานเหรอ ความดันนะกลางวันสมองแม่ไม่ค่อยดีเลย โอ้โหสำลาลูกมาให้ลูกอ่ะแม่ตั้งท่านานจัง พ่อครับ เปิดใบสีเลยดีกว่า เปิดได้เหรอลูก จะร้อน เข้าครับเปิดใบสีเลยครับพี่ร้องเปิดใบสีฮะ อ่ะ ลูกพอจะได้ไหมลูก ได้ครับ ออกมาลูกเปิดใบสีสิ เปิดใบสีเลยครับ